อ่ะไม่มีทางหรอกเพราะข้าคือคนที่สวยที่สุดในโลกข้าคือแม่มดจะจกวิเศษเอ๋ยจงบอกมาเถิดใครงามเลิศในปัตตภีนี้เจ้าหญิงซินเดอเรลล่าไม่จริงอ่ะเจ้าต้องโกหกข้าแน่ไหนเอามาให้ดูสิทำไมล่ะงั้นข้าต้องจัดการกับนางข้าจะไม่มีวันเปลี่ยนใจแน่ข้าจะใส่สุดลับให้กลายเป็นคนแก่ข้าก็ต้องเป็นคนแก่เฮ้อฮ่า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 เฮ้อฮ่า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 จากนั้นเขาจึงทำในสิ่งที่ตัวเองพูดดูข้าสิข้าได้เป็นคนแก่แล้วข้าว่าไปจัดการนางซะหน่อยงั้นก็ดีเราจะจัดการตอนเช้า